Healthy relationships are built on realism. ความสัมพันธ์ที่ดีก็จะมีรากฐานแห่ง realism Healthy relationships don't deny emotion. ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้ปฏิเสธความรู้สึกที่แต่ละคนมี They don't ignore problems. ไม่ได้มองข้ามปัญหา They don't tiptoe around undiscussable topics. ไม่ได้เดินอ้อมสิ่งต่างๆที่จะอธิบายยาก That's a word from hard to translate. Healthy relationships are open, honest, and realistic. ความสัมพันธ์ที่ดีนั้นก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีความเปิดเผยด้วยความซื่อสัตย์แล้วก็มองความจริงได้ Think about Jesus and his relationship with his เพราะ disciples. ให้เราคิดถึงพระเยซูและความสัมพันธ์ระหว่างพระองค์กับสาวกของพระองค์ Was there realism in that relationship? เขามีการมองความเป็นจริงในความสัมพันธ์นั้นไหม I think about times when sometimes the disciples would hang back from Jesus and they'd be talking among themselves. ก็คิดถึงบางเวลาที่สาวกจะเดินหลังพระเยซูห่างๆแล้วก็เขาคุยกันเองกระซิบกันเอง And Jesus later would say, "What were you talking about back there on the road?" แล้วพระเยซูจะถามเขาว่าแล้วคุณพูดถึงเรื่องอะไรข้างหลังนั้น And he would bring the issue out for them to talk about. แล้วพระเยซูก็จะนำหัวข้อที่เขาแอบคุยกันนั้นมาพูดอย่างเปิดเผย The second issue is honesty. ประการที่สองหลักการที่สองนั้นคือความซื่อสัตย์ A true relationship cannot be based on dishonesty. ความสัมพันธ์ที่ดีจริงๆนั้นไม่สามารถที่จะอยู่บนรากฐานแห่งความไม่ซื่อสัตย์ It's ด้วย really การเก็บความลับ It's really difficult to have a relationship with somebody who's lying to you all the time. มันยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่โกหกเราเสมอ The more lying, the more dysfunction there is. ยิ่งมีการโกหกก็ยิ่งมีความเสียหาย Truth builds trust. ความจริงนั้นก็จะสร้างความไว้วางใจ And trust builds relationships. และความไว้วางใจนั้นก็จะบำรุงความสัมพันธ์ให้ดี On the opposite side of the coin, lies build distrust. ในทางตรงกันข้ามการโกหกนั้นจะสร้างความไม่ไว้วางใจ And once trust is broken, it's not easily rebuilt. แล้วเมื่อความไว้วางใจนั้นถูกทำลายแล้วมันยากที่จะสร้างขึ้นใหม่ Broken trust builds cracks in relationships. การทำให้คนที่ไว้วางใจเรานั้นผิดหวังนั้นจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นมีเราแบบรอยร้าว Truth creates relationships that last for a long time. ความจริงนั้นจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่จะดำรงอยู่ตลอดไปได้ A third point is friendship. ประการที่สามคือความเป็นมิตร No matter what type of relationship it is, ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์อะไรก็ตาม it can be a marriage relationship, ระหว่างผู้สมรส it can be just with a friend, หรือระหว่างเพื่อนธรรมดา it can be between dating couples. หรือระหว่างคนที่เป็นแฟนกันยังไม่ได้แต่ง But the best relationships have a friendship base. ความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดเหล่านั้นก็มีรากฐาน Passion comes and goes. passion คืออะไรครับพี่ต้นคำว่า passion แปลว่าอะไร passion แปลว่าความเห็นอกเห็นใจ หืม ความเห็นอกเห็นใจ มันมากกว่านั้น passion เหมือนกับ เมตตา ไม่ใช่อันนั้นคือ compassion passion Strong desire. Strong desire. เป็นความอยาก ความปรารถนา ความปรารถนาแบบโรแมนติกระหว่าง
ชายกับหญิงประมาณนี้ ใคร ความใคร่ความใคร่ความใคร่นั้นมันจะมาแล้วมันจะไปเพราะว่า That comes and goes. ความลงไหล ความหลงไหลแฟชั่นใช่แฟชั่นฟู้ดเนี่ยความหลงไหลใช่ไหม ความลงไหล But friendship endures. ความลงไหลไม่จีรังยั่งยืนแต่ความเป็นมิตรจะอยู่ตลอดได้ There's three types of emotion of intimacy that people can have in a relationship. มีความสนิทสนม3อย่างที่มนุษย์เราสามารถมีได้ด้วยกัน The first one is spiritual intimacy. คือความสนิทสนมทางด้านจิตวิญญาณ The second one is emotional intimacy. แล้วความสนิทสนมทางด้านอารมณ์และความรู้สึก And the third one is sexually or physical intimacy. แล้วประการที่3นั้นเป็นความสนิทสนมทางร่างกาย Many times when couples are dating, they get this all mixed up. บ่อยครั้งเมื่อคนที่เป็นแฟนกันมาคบกันเขาจะสับสนในเรื่องนี้ Too often in our world today, they start with the physical intimacy, บ่อยเกินไปในโลกของเรานี้คู่รักก็จะมาเริ่มด้วยความสนิทสนมทางด้านร่างกายก่อน and hope that they can get the emotional intimacy. ด้วยหวังว่าเขาจะมีความสนิทสนมทางด้านจิตอารมณ์ทีหลัง But when they do that, they rarely get the spiritual intimacy. แล้วเมื่อเขาเริ่มต้นอย่างนั้นมันน้อยนักที่จะถึงความสนิทสนมทางด้านจิตวิญญาณได้ God's intention was to start with the spiritual intimacy. แผนงานของพระเจ้าคือให้เราเริ่มด้วยความสนิทสนมทางด้านจิตวิญญาณก่อน Then to move to the emotional จากนั้น intimacy. ก็มาสนิทสนมทางด้านจิตอารมณ์ And then when you're married, to move to the physical แล้ว intimacy. เมื่อแต่งงานเสร็จแล้วก็เข้าสู่ความสนิทสนมทางด้านร่างกาย And you get all three that way. ถ้าทำอย่างนั้นแล้วตามขั้นตอนนั้นแล้วก็จะได้ครบ3อย่าง And that's what builds a really lasting marriage. แล้วนั้นจะทำให้ชีวิตคู่สมรสมั่นคง So let's jump to number 4. ประการที่3หลักการที่3ที่อาจารย์จะพูดถึง Number 4 is forgiveness. คือการให้อภัย In a healthy relationship, forgiveness is a very important part. ในความสัมพันธ์ที่ดีนั้นการให้อภัยซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก Yesterday they talked about saying I'm sorry. เมื่อวานก็ได้กล่าวถึงพลังแห่งคำพูดว่าขอโทษ I would like to give you a better way of doing it. แล้วอาจารย์อยากจะให้เรามีหลักการที่ดีกว่านั้นอีก To be able to say, I was wrong in doing such and such. คือการที่จะสารภาพว่าฉัน Would ผิด you, ที่ได้ทำเช่นนั้น would you choose to forgive me? คุณจะเลือกที่จะอภัยให้ฉันได้ไหม That actually takes responsibility for your action. นั่นจะแสดงว่าเรากำลังรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำหรือพูดไป When you just say I'm sorry, ถ้าเราพูดแค่ขอโทษ it can be a very flippant, I'm sorry. มันอาจจะไม่จริงจังก็ได้ It's not really taking any responsibility. โดยไม่ได้รับผิดชอบจริง But when you say I was wrong, ๆ แต่ถ้าเราจะพูดตรงๆว่า would you ฉันเป็นฝ่ายผิดที่ทำเช่นนี้ would you choose to forgive me? แล้วคุณจะเลือกที่จะอภัยให้ฉันได้ไหม That's deeper. อันนั้นก็ลึกซึ้งกว่าขอโทษเฉย Forgiveness resolves the past. ๆการให้อภัยนั้นก็จะเคลียร์ปัญหาในอดีตได้ And I'd like to say that forgiveness is a one-way street. แล้วขอเปรียบเทียบการให้อภัยกับถนนเส้นทางเดียว When you offer somebody your forgiveness for what they've done to you, ถ้าเราอภัยให้คนที่ทำผิดต่อเรา they don't have to forgive you. คนอื่นเขาอาจจะไม่ให้อภัยเราก็ได้ Sometimes they may not forgive you. บางครั้งเขาจะไม่ยอมอภัยให้เรา But you've set yourself free. แต่ว่าด้วยการอภัยให้เขาเราได้ปล่อย
ตัวเราเองเป็นอิสระจากปัญหาไม่ดี Forgiveness is a one-way street. Reconciliation is a two-way street. การให้อภัยเป็นเส้นทางเดียวที่ขึ้นอยู่กับเรา การคืนดีกันนั้นก็เป็นถนนสองเลนหรืออะไรสองทางที่ต้องมีสองฝ่ายที่ยอมให้กันและกัน Every relationship has its hurts. ความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์ก็จะมีเวลาบ้างที่เราทำให้คนอื่นเจ็บ If you haven't been hurt yet, you will be. ถ้าเรายังไม่เคยถูกอะไรทำร้ายทางด้านอะไรจิตใจเร็วหรือช้าเราจะประสบเอง It's important to remember that the Lord's Prayer says, "Forgive us our debts as we forgive our debtors." มันสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะจำไว้คำอธิษฐานของพระเยซูที่บอกว่าที่พูดว่าขอพระองค์ทรงอภัยให้เราเหมือนอย่างที่เราอภัยให้คนอื่น Do you need forgiveness? เราต้องการการให้อภัยจากพระเจ้าไหม Have you offended God? เราทำอะไรผิดต่อพระองค์ไหม Every day, ทุกวัน right? ทุกวันเลย Do we want God to forgive us? และเราอยากให้พระเจ้าอภัยให้เราไหม Then we need to be willing to forgive each other. ถ้าอย่างนั้นเราต้องพร้อมที่จะอภัยให้คนอื่นด้วย Because the Lord's Prayer says, "Forgive as I forgive." อธิษฐานของพระเยซูก็บอกว่าขอพระองค์ทรงอภัยให้ข้าพระองค์อย่างที่ข้าพระองค์อภัยให้คนอื่น If we refuse to forgive, แล้วถ้าเราไม่ยอมที่จะอภัยให้เขา what we're doing is telling God we don't want Him to forgive เรา us. กำลังสื่อสารกับพระเจ้าว่าเราไม่ต้องการการให้อภัยจากพระองค์แล้ว So it doesn't matter how deeply we've been wounded. ไม่ว่าเราได้รับความเจ็บลึกๆในใจของเรามากเพียงไร Forgiveness sets us free. การให้อภัยนั้นก็จะปลดปล่อยให้เราเป็นอิสระ It's interesting that many times physical ailments are caused by our bitterness and unforgiveness. ก็น่าสนใจที่โรคภัยไข้เจ็บหลายอย่างมันเกิดขึ้นจากต้นเหตุที่เราไม่ยอมให้อภัยคนอื่น We read a very interesting book entitled Deadly Emotions. อาจารย์เคยอ่านหนังสือที่มีชื่อว่าความรู้สึกที่อันตรายถึงตาย It was written by a doctor, ก็ถูกเขียนโดยนายแพทย์ Dr. Don Colbert, นายแพทย์ดอนโคลเบิร์ต and he correlates very serious illnesses with bitterness and unforgiveness. แล้วเขาให้เห็นความเชื่อมโยงกันระหว่างความรู้สึกอะไรผมใจกับโรคภัยไข้เจ็บแต่ถ้าเรามีความรู้สึกไม่ดีต่อคนอื่นแล้วก็เรารักษาความรู้สึกไม่ดีนั้นนานๆเราจะเป็นโรคได้ง่ายหลายอย่าง God knew what he was talking about when he tells us to forgive. พระเจ้าก็รู้ดีว่าพระองค์กำลังขอให้เราทำอะไรเมื่อพระองค์ทรงสั่งว่าจงให้อภัยเขา The fifth principle is security. ประการที่ 5 ที่อาจารย์จะพูดถึงนั้นคือ security ความ What do you mean by that? Security? ความมั่นคง Many of us have come from very insecure homes, childhood. คือหลายคนโตขึ้นในครอบครัวที่ไม่มีความมั่นคง ความปลอดภัย ความมั่นคง Or we don't feel secure in our job or at school. หรือเราอาจจะรู้สึกไม่มั่นคงในการงานของเราหรือที่โรงเรียนของเราอาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัย However, a healthy relationship is a secure harbor in an uncertain world. ความสัมพันธ์ที่ดีนั้นก็เปรียบเสมือน harbor คืออะไร harbor Harbor. A safe place. harbor ช่วยไหม harbor ท่าเรือ A ship's harbor. ท่าเรือ เจาะเรือไว้ที่ท่าเรือเจาะเรือไว้ท่าเรือ harbor
มันก็เป็นเหมือนกับอ่าวเล็กๆที่จะป้องกันจากคลื่นใหญ่ๆข้างนอกน่าจะ อ่าว แต่มันเล็กมากครับแต่ว่าเรือเข้ามาในฮาร์เบอร์มันก็จะป้องกันจากคลื่นใหญ่ๆเป็นที่ เป็นธรรมชาติ เราเรียกว่าอ่าว อ่าวเนาะ อ่าว So many people in the world feel at risk. หลายคนในโลกนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัย But a relationship that is safe is a comfortable place to be. ความสัมพันธ์ที่มีความปลอดภัยนั้นก็เป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกสบายใจ 1 John 4:18 says, ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่4ข้อ18 there is no fear or insecurity in love, ก็บอกว่าไม่มีความกลัวในความรักแท้ but perfect love casts out fear. ความรักแท้นั้นก็จะขับไล่ความกลัวออกไป Number 6 is vulnerability. ประการที่ 6 คือ vulnerability I'm sorry, I throw all kinds of words in. อะไรนะ I didn't know who was going to translate. It's actually good for them ความอ่อนแอไม่มั่นคงเพราะอ่อนแอ vulnerability เขาน่าจะหมายถึงเดี๋ยวเขาจะอธิบายเองมันคืออะไร what is it When we're willing to be open คือเมื่อเรายอมที่จะเปิด bare เผย ourselves, คือเปิดเผยเปิดอกเปิดใจให้คนอื่นเข้าใจเราเข้าใจความรู้สึกของเราความคิดของเรา if I keep in myself, แต่ถ้าเราจะปกปิดไว้ความรู้สึกความ I'm คิด not being vulnerable. คุยกับคนอื่นนั้นเราไม่มีความ vulnerability คือความเปิดอกเปิดใจ And it kills relationships. แล้วมันจะฆ่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ย Vulnerability lets people get close to me, การเปิดอกเปิดใจนั้นก็จะเป็นการอนุญาตให้คนอื่นเข้ามาใกล้เรา and I can share who I really am. แล้วผมจะให้เขาเข้าใจว่าฉันคือใครกันแน่ The freedom to be vulnerable enables a relationship to grow. ถ้าเรามีอิสรภาพที่จะเปิดอกเปิดใจอย่างปลอดภัยนั้นก็จะอนุญาตให้ความสัมพันธ์ของเราได้เจริญและพัฒนา Too many people are afraid to let people know who they really are. มีหลายคนจริงๆที่กลัวที่จะอนุญาตให้คนอื่นเข้าใจว่าเขาคิดและรู้สึกยังไง We're afraid that if people really knew who I was, they wouldn't like me. เรากลัวว่าถ้าเขารู้จักเราจริงๆรู้อะไรที่อยู่ในใจจริงๆเขาจะไม่ชอบฉัน The ability to be vulnerable requires trust. การที่จะยอมเปิดอกเปิดใจให้กับคนอื่นนั้นก็ต้องอาศัยความไว้วางใจ I'm only going to be really vulnerable with somebody that I trust. ผมจะเปิดอกเปิดใจกับคนที่ผมไว้วางใจเท่านั้น We need to have that trust to be able to open ourselves up and show who I really am. ก็เพื่อจะเปิดให้คนเข้าใจว่าฉันเป็นใครกันแน่ก็ต้องมีความไว้วางใจ Which means that I've got to show my emotion. อันนั้นก็หมายความว่าฉันจะต้องแสดงความรู้สึกของฉัน And let people know what's stirring inside และ me. ให้คนเข้าใจว่าข้างในมีอะไรบ้าง And I think that may be a little bit difficult for Thai people. มันอาจจะยากสำหรับคนไทยบางคน I have been told I'm not good at this, but คือเขาไม่รู้แต่เขาได้รับคนอื่นก็บอกเขาว่า I've been told that if you have an issue with somebody, you don't go to them. เขาเคยมีคนอธิบายว่าในประเทศไทยบางครั้งถ้ามีปัญหากับใครก็จะไม่ไปหาคนนั้นก็จะ You kind of go around and say, can this person intercede for this? อาจจะบอกคนที่สองคนที่สามแล้วบางทีเขาจะช่วยแก้ปัญหาให้ But เขาอยากจะถามว่าจริง is ไหม that true? Maybe the Thai people can help me out on this. Yeah. Before with Yeah. But That it was the way is, it was before. but it is so much better if I can talk to you and express myself and build the relationship.
แต่อาจารย์บอกว่าถ้าฉันสามารถที่จะเข้าไปหาคุณโดยตรงมันจะดีกว่าสำหรับความสัมพันธ์ของเรา That's being vulnerable อันนั้นคือ vulnerability ที่เปิดอกเปิดใจได้ and letting you know that I'm not gonna hurt you. แล้วก็ให้คุณเข้าใจแล้วก็มั่นใจว่าฉันจะไม่ทำร้ายความรู้สึกของคุณ I want to build the และ relationship ผม with you. ประสงค์ที่จะสร้างความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น The last point is sacrifice. ประการสุดท้ายที่จะแบ่งปันคือหลักการเกี่ยวกับการเสียสละยอมเสียสละ You can find all kinds of magazines and books dealing with self. ทุกวันนี้มีหนังสือมีนิตยสารหลายอย่างที่เต็มไปด้วยตัวฉันเองหรืออะไร But อัตตา you will probably not find any about sacrifice. แต่ยากที่จะหาหนังสือเกี่ยวกับการเสียสละ Yet healthy relationships demand แต่ sacrifice. ว่าความสัมพันธ์ที่ดีนั้นจำเป็นต้องมีการเสียสละ The closest relationship that we can have is to one who sacrificed himself for us. และความสัมพันธ์ที่สนิทสนมที่สุดที่เราสามารถมีได้คือความสนิทสนมกับคนที่ยอมเสียสละเพื่อเรา Jesus did not think about himself when he came to this earth. พระเยซูไม่ได้คิดถึงความสุขสบายของตัวเองเมื่อพระองค์เสด็จลงมาในโลกนี้ He left the adoration of the angels in heaven. พระองค์ทรงทิ้งความสะดวกสบายแล้วก็ความอะไรสรรเสริญของชาวสวรรค์ The one who created us came to this earth and was constantly criticized and condemned and spat on. ผู้สร้างของเรานะก็เข้ามาในโลกนี้แล้วก็ถูกโจมตีถูกนินทาใส่ร้ายแล้วก็ถูกทำร้ายทางร่างกายด้วย And in the end, allowed himself to be crucified, the most cruel kind of death. แล้วในที่สุดก็ยอมให้คนชั่วตรึงพระองค์ไว้บนไม้กางเขนแบบโหดเหี้ยมที่สุด That is a demonstration of true sacrifice. นั่นคือการเสียสละแบบสุดยอด Every relationship demands sacrifice. ความสัมพันธ์ที่ดีทุกความสัมพันธ์นี้ก็ต้องมีการเสียสละเช่นกัน The relationships that truly will grow and build ความสัมพันธ์ที่แท้ที่จะดำรงอยู่ได้นั้น are the relationships where people think more of the other person than themselves. เป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนที่ไม่ได้เห็นแก่ตัวแต่เห็นแก่ความสุขของคนอื่น When I begin to think more about myself than I do my wife, walls begin to go up. ครั้งใดที่อาจารย์เริ่มที่จะคิดถึงแต่ตัวเองมากกว่าที่คิดถึงภรรยาก็จะเริ่มมีกำแพงถูกก่อขึ้นระหว่างเขาทั้งสอง So healthy relationships demand these 7 items. ความสัมพันธ์ที่ดีต้องมีหลักการ7ประการนี้ Realism, การมองความจริงการยอมรับความจริง honesty, ความซื่อสัตย์ friendship, ความเป็นมิตร forgiveness, การให้อภัย security, ความมั่นคงหรือความปลอดภัย vulnerability, การยอมเปิดอกเปิดใจ and sacrifice. และการเสียสละ And when we have all of these, we can have healthy เมื่อ relationships. เรามีทั้ง7ประการนี้เราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีจริง I want to end with just a short story. ๆว่าจะขอจบด้วยการเล่าเรื่องสั้น It's called Jesus in the Home. ๆเรื่องนี้มีหัวข้อว่าพระเยซูทรงสถิตอยู่ในบ้าน One day, a young man decided to invite the Lord to come and stay with him in his home. วันหนึ่งมีผู้ชายหนุ่มๆที่ตัดสินใจที่จะเชิญชวนองค์พระผู้เป็นเจ้าเข้ามาในบ้านของเขา When the Lord arrived, the young man offered him the very best room in his house. และเมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงผู้ชายหนุ่มคนนี้
เชิญให้พระองค์เข้าไปอาศัยอยู่ในห้องที่ดีที่สุดในบ้านของเขา The room was upstairs and at the end of the hall. ห้องนั้นอยู่ชั้น2อยู่สุดทางเดินข้างบน This room is yours, Jesus. ห้องนี้เป็นของพระองค์พระเยซูเจ้าข้า Stay as long as you like and you can do whatever you want in this room. Remember, Jesus, it's all yours. ขอให้พระองค์สถิตอยู่ที่นี่นานเท่าที่พระองค์อยากจะอยู่พระองค์จะทำอะไรในห้องนี้ก็เชิญให้พระองค์จำไว้ว่าห้องนี้เป็นของพระองค์ That evening, after he had retired for night, there came a loud banging at the front door. ในช่วงเย็นหลังจากที่ชายหนุ่มคนนั้นได้เข้านอนแล้วก็ได้ยินเสียงการเคาะประตูเป็นเสียงดัง The young man pulled on his robe and made his way downstairs. นี่คือการเคาะประตูหน้าบ้านชายหนุ่มคนนั้นเขาก็สวมเสื้อแล้วก็ลงไปข้างล่างเพื่อจะเปิดประตู When he opened the door, he found that the devil had sent 3 of his demons to attack the man. เมื่อผู้ชายได้เปิดประตูแล้วก็ได้พบว่ามารได้ใช้เรียกว่าอะไรสมินมารได้ใช้พุทธวันชั่วสมุนของมัน สมุนของมัน3 ต้นมาทำร้ายผู้ชายคนนั้น He quickly tried to close the door, but one of the demons kept sticking his foot in. แล้วชายหนุ่มคนนั้นก็พยายามที่จะผลักประตูนั้นให้ปิดไว้แต่ว่าวิญญาณชั่วนั้นก็สอดเท้าเข้าไปแล้วก็กั้นไม่ให้เขาปิดประตูได้ Sometime later, after a great struggle, he managed to slam the door shut and return to his room and totally หลัง exhausted. จากการต่อสู้แบบสุดกำลังนานผ่านไปแล้วโดยวิธีใดวิธีหนึ่งเขาได้ปิดประตูนั้นจนได้แล้วก็กลับถึงห้องของเขาหมดแรง Can you believe that? The man thought, Jesus is upstairs in my very best room sleeping while I'm down here battling demons. คุณเชื่อไหมผู้ชายคนหนุ่มนี้ได้คิดในใจว่าพระเยซูอยู่ข้างบนในห้องที่ดีที่สุดของฉันกำลังนอนหลับอยู่แล้วตลอดเวลาที่ฉันกำลังต่อสู้กับวิญญาณชั่วนั้น Oh well, maybe he พระ just องค์ didn't ไม่ได้ hear. ช่วยบางทีพระองค์ไม่ได้ยินหรือเปล่า He slept fitfully that night. แล้วชายหนุ่มคนนั้นก็นอนไม่ค่อยสนิท The next หลับ day, ไม่สนิทในคืนวันนั้น things went along as normal, and being tired as he was, the young man retired early that evening. วันต่อไปนั้นก็เป็นวันธรรมดาแล้วเมื่อเขาเพลียมากเขาก็ได้เข้านอนเร็วหน่อยในคืนวันนั้น Along about midnight, there came such a terrible ruckus at the front door that the young man was sure that whatever it was would tear the door down. แล้วช่วงเที่ยงคืนก็ได้ยินเสียงที่ดังมากที่ประตูหน้าบ้านแล้วชายหนุ่มคนนั้นก็มั่นใจว่าอะไรที่อยู่นอกประตูนั้นจวนจะทำลายประตูจะทำให้ประตูพัง He stumbled down the stairs once again and opened the door to find that there were dozens of demons now trying to get into his beautiful home. เมื่อลงบันไดไปข้างล่างแล้วได้พบว่ามีวิญญาณชั่วนับหลายโหลที่กำลังพยายามที่จะรุกเข้าไปในบ้านของเขา For more than 3 hours, he fought and struggled against the demons from hell, and finally overtook them enough to shut the door against their attack. ใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงกว่าจะได้ปิดประตูแล้วเขาก็ไม่ได้เข้า All energy seemed to fail him. คือเขาหมดแรงยิ่งกว่าวันก่อนนั้น He really didn't understand this at all. แล้วเขาไม่เข้าใจว่าทำไม
Why won't the Lord come to my rescue? ทำไมองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่เห็นมาช่วยกู้ฉันสักที Why does he allow me to fight all by myself? ทำไมองค์พระผู้เป็นเจ้าจะปล่อยให้ฉันต้องต่อสู้กับวิญญาณชั่วเหล่านี้โดยลำพัง I feel so alone. ฉันรู้สึกโดดเดี่ยวจัง Troubled, he found his way to the sofa and fell into a restless sleep. ไม่สบายใจแต่ก็ไปนอนแล้วก็หลับแบบไม่สนิทที่โซฟาของเขา The next morning, he decided to inquire of the Lord about what the happenings of the last 2 evenings. แล้วพอรุ่งเช้าวันถัดไปเขาตัดสินใจว่าจะไปถามองค์พระผู้เป็นเจ้าเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้ง2 คืนที่ผ่านมา Quietly, he made his way to the elegant bedroom where he had left Jesus. พระองค์ได้เดินเข้าไปใกล้ประตูที่ดีๆห้องดีๆที่พระองค์ทรงสถิตอยู่ Jesus, he called as he tapped on at the door. เขาก็เคาะประตูของพระเยซูแล้วก็เรียกชื่อพระองค์ Lord, I don't understand what is happening. พระองค์เจ้าข้าพระองค์ไม่เข้าใจสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น For the last 2 nights, I've had to fight the demons away from my door while you laid up here sleeping. 2 คืนติดกันนี้ ฉันต้องต่อสู้กับวิญญาณชั่วที่ประตูหน้าบ้านของฉัน แล้วเห็นว่าพระองค์แค่นอนหลับเฉยในห้องนี้ Don't you care about me? พระองค์ไม่ห่วงใยฉันหรือ Did I not give you the very best room in my house? ฉันไม่ได้มอบห้องที่ดีที่สุดของฉันให้กับพระองค์หรือ He could see the tears building in Jesus' eyes, but continued on. ชายหนุ่มคนนั้นเขาก็เห็นน้ำตาที่อะไรหลอกขึ้นมาในพระเนตรของพระเยซูแต่ว่าชายหนุ่มก็ I just พูด don't, ต่อไปไม่ได้หยุด I just don't understand. ชายหนุ่มพูดว่าฉันไม่เข้าใจจริง I really thought that once I invited you to live with me, that you would take care of me and give me, and I gave you the very best room in my house and everything. What more can I do? ๆบอกว่าฉันเคยคิดว่าถ้าจะเชิญพระองค์เข้ามาอยู่ในบ้านของฉันแล้วก็มอบห้องที่ดีที่สุดให้กับพระองค์นั้นพระองค์จะดูแลฉัน My precious child, Jesus spoke so softly. ฉันจะทำอะไรได้มากกว่านี้พระเยซูก็ตอบว่าลูกที่รักของฉัน I do ลูก love ที่รัก and ของ care. เรานะ I do love and care for you. เรารักลูกจริง I protect all that you have released into my care. ๆแล้วเราก็ป้องกันทุกอย่างที่เจ้าได้มอบให้เรา But when you invited me to come here and stay, แต่เมื่อลูกได้เชิญเราเข้ามาที่นี่ you brought me to this lovely room. And you ลูกได้นำฉันเข้ามาสู่ห้องที่สวยงามนี้ shut the door to the rest of your แล้ว house. ก็ปิดประตูกั้นไว้จากห้องอื่นๆในบ้านของเจ้า I am the Lord of this room, but I am not master of this house. เราเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของห้องนี้แต่ไม่ได้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ I have protected this room, and no demons may enter here. เราก็ป้องกันห้องนี้ดีๆแล้วก็ไม่มีวิญญาณชั่วใดที่สามารถที่จะเข้ามาในห้องนี้ Oh Lord, please forgive me. โอ้องค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดอภัยให้ฉันเถิด Take all of my house, it is yours. ขอพระองค์ทรงรับบ้านทั้งหลังนี้เป็นของพระองค์แล้ว I'm so sorry that I never offered you all to begin with. ข้าพระองค์เสียใจที่ไม่ได้มอบทุกอย่างให้กับพระองค์ตั้งแต่แรก I want you to have control of everything. ขอให้พระองค์ทรงควบคุมทุกสิ่ง With the bedroom door and knelt at Jesus' feet. เมื่อพูดอย่างนี้จบแล้วเขาก็ชายหนุ่มนั้นก็เปิดประตูกว้างแล้วก็คุกเข่าต่อหน้าพระองค์ Please forgive me, Lord, ข for อ being พระอง so ค์ทรงอภั selfish. ยโทษข้าพระองค์ที่เห็นแก่ตัว Jesus smiled and told him that he had already forgiven him พระเยซูทรงยิ้มแล้วก็บอกเขาว่าเขาอภัยให้เขาแล้ว and that he would take care of things from now และ on. จากวันนี้ต่อไปพระองค์จะดูแลทุกอย่าง That night, as the young man prepared for bed, ในคืนวันนั้นเมื่อชายหนุ่มคนนั้นกำลังเตรียมที่จะเข้านอน he thought,
I wonder if those demons will return. เขาคิดในใจว่าก็สงสัยว่าวิญญาณชั่วเหล่านั้นจะกลับมาหาฉันในคืนวันนี้ด้วยหรือเปล่า I'm so tired of fighting them each and every night. ฉันก็เหนื่อยมากกับการต่อสู้กับวิญญาณเหล่านี้ทุกคืน But he knew that Jesus had said that he would take care of everything from now on. แต่ชายหนุ่มนี้เขารู้ว่าพระเยซูได้สัญญาไว้ว่าพระองค์จะดูแลทุกอย่างจากวันนี้ต่อไป Along about midnight, the banging at the door was frightening. พอถึงช่วงเที่ยงคืนก็มีเสียงกันตีประตูที่น่ากลัวมาก The young man slipped out of his room in time to see Jesus going down the stairs. ชายหนุ่มคนนั้นเขาก็ออกมาจากห้องของตัวเองทันที่จะเห็นพระเยซูกำลังจะเดินลงบันไดพอดี He watched in awe as Jesus swung open the door. No need to be afraid. และเขาก็เดินแล้วก็มองพระองค์ด้วยความอัศจรรย์ใจเมื่อเห็นพระเยซูเปิดประตูหน้าบ้านอย่างกว้างโดยไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะรู้สึกกลัว Satan stood at the door this time demanding to be let in. ซาตานเองเป็นผู้ที่ยืนอยู่ที่ประตูนั้นแล้วก็บอกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปในบ้านหลังนั้นแล้ว What do you want, Satan? The Lord asked. พระเยซูถามว่าเจ้าต้องการอะไรไอ้ซาตาน The devil bowed low in the presence of the Lord. แล้วก็มารซาตานก็ก้มลงต่อหน้าพระพักตร์ของพระผู้เป็นเจ้า So sorry, I seem to have gotten the wrong address. โอ้ขอโทษนะครับดูเหมือนว่าฉันมาผิดที่แล้ว And with that, he and all the demons all ran away. แล้วด้วยคำพูดนี้มันก็วิ่งหนีพร้อมกับวิญญาณชั่วทั้งหลาย There's a moral to this story. บทเรียนของเรื่องนี้ Jesus wants all of us, พระเยซูต้องการทุกส่วนของเราชีวิตของเรา not just a particular room. ไม่ใช่แค่ห้องใดห้องหนึ่งในบ้านของเรา And when he's living in our hearts, แล้วถ้าเราให้พระเจ้าอยู่ในใจของเรา we'll have all 7 of those characteristics of a happy relationship. เราคงจะมีทั้ง7ประการที่เป็นเคล็ดลับสู่ความสัมพันธ์ที่ดี Because it'll be Jesus living out of us. เพราะว่าจะเป็นพระเยซูที่อาศัยอยู่ในใจของเราแล้วก็ชีวิตของพระองค์ที่ทรงดำรงอยู่ในชีวิตของเรา So let's pray together. ขอให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ Thank you, Lord, for being with us this weekend as we've shared together. ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราตลอดช่วงปิดท้ายสัปดาห์ที่เราได้อยู่ด้วยกัน Thank you for the unity that you are bringing amongst our church. ขอบพระคุณพระองค์สำหรับความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่พระองค์กำลังสร้างขึ้นมาในคริสตจักรของเรา Thank you for the safety you gave us as we traveled. ขอบคุณสำหรับความปลอดภัยที่เราได้มีระหว่างการเดินทาง As we visit a few more sites and travel home, please be with us. ในเมื่อเราจะออกไปเที่ยวอีก 2-3 แห่งนั้นขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราด้วย And may we learn to give you all of us every day. และขอให้เราเรียนรู้ที่จะมอบทุกสิ่งทุกอย่างในจิตใจของเราและในชีวิตของเราให้กับพระองค์ทุกๆวัน Because you are worthy of our love. เพราะว่าพระองค์ทรงสมควรที่จะรับความรักของเรา In Jesus' name we pray. เรา Amen. ทูลขอทุกอย่างและก็อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน Amen.